วันนี้เราจะมาเรียนคำราชาศัพท์หมวดสัตว์กันนะคะอาสวะ หมู สุกร นก วิหก ปักษา สกุลนา ช้าง กุญชร อัยรา ปลา มัสยา มัจฉา มัจฉะ วัว โค